สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางดราม่ากระแสร้อนแรงนะฮะคลิปเสียงหลุดบ้างและล่าสุดก็มีแชทหลุดออกมานะครับบอกว่ากลุ่มอีลิทนะฮะมีการแชร์ข้อมูลบอกนะฮะส่งข้อความกันต่อบอกเฮ้ยถึงแม้เราจะไม่ชอบเสียหนูเนี่ยแต่ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยเพราะว่ามีคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างท่านสุภจีนะฮะท่านศรีศักดิ์รวมถึงท่านเอกนิติแน่นอนเปิดรายการมาเมื่อสักครู่นี้ท่านที่นั่งอยู่ในรายการให้เกียรติกับรายการเป็นอย่างสูงนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับดร.เอกนิติธันประภาสครับสวัสดีครับท่านรองนายกครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับ ครับยินดี อย่างนี้ ครับ ผมโปรยแบบนี้เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของคลิปเสียงหลุดแชทหลุดนะครับยังมีประเด็นเรื่องของดิสนีย์แลนด์ซึ่งหลุดออกมาจากปากของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็คือคนของพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ดราม่าต่างๆหลากหลายเกิดขึ้นก็อยากจะให้ท่านช่วยเคลียร์กับเรานิดนึงนะครับแต่แน่นอนมุมของเศรษฐกิจก็ต้องท่าน ครับ แต่ในเวลาเดียวกันท่านก็ต้องยอมรับว่าท่านถอดหมวกการเป็นข้าราชการแล้ว ใช่ครับ วันนี้มาในฐานะนักการเมือง ครับ เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆ ถามแบบตรงไปตรงมา ครับ ดราม่าการเมืองท่านก็ต้องพร้อมที่จะตอบด้วยเช่นเดียวกัน ใช่ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดต่างๆคุณผู้ชมครับคำถามแรกที่ผมอยากจะถามจากใจจริงเลยฮะอยากรู้เหลือเกิน คนที่เป็นข้าราชการมีผลงานทำงานข้าราชการมั่นคงมาตลอดทำดีมาตลอด แต่ต้องถอดหมวกมาอยู่ในวงการการเมืองก็เป็นที่ทราบดีว่า การเมืองบางทีมันก็ไม่ได้น่าเข้าสักเท่าไหร่นะฮะ ครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ท่านเจอความท้าทายที่ท้าทายที่สุดในการเข้ามาเป็นนักการเมืองคืออะไรฮะ ก็พูดจริงๆเลยการเมืองจริงๆ มันก็โหดร้ายนะ โอ้โหโหดฮะ ผมก็พูดตรงๆ คือผมก็ไม่ได้คุ้นชิน แต่ว่าผมเลือกมาก็เพราะว่าผมคิดว่าประเทศเนี่ยในด้านเศรษฐกิจเนี่ยคือผมเห็นมาหมด ผมทำทั้งราชการคุณทินบอก ครับ ผมอยู่เอกชนนะครับ ก่อนที่ผมต้องลาออกจากประธานธนาคารมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นภาพเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันแย่มากๆ ก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเศรษฐกิจไทยมันกำลังจะดิ่งเหวอะ ครับ แล้วผมอยู่การคลังเนี่ยผมเห็นเลยว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือคุณทินเขาเตือนมาบอกว่ามุมมองประเทศไทยเป็นลบ แล้วผมเคยผ่านวิกฤตมาหลายวิกฤต ครับ ผมรู้เลยว่ามันเสี่ยงสำหรับประเทศไทยมากๆ ผมก็คิดว่าพอนายกมาชวนผมเนี่ยผมก็คิดว่าท่านก็รู้จักผมมาก่อนนะท่านก็บอกว่าเอกก็คุณอยู่มาหลายกรมแล้ว ครับ เป็นประธานแบงก์ก็มาหลายที่ทำงานต่างประเทศมาแล้ว อยู่มาก็จะครบกรมในกระทรวงการคลังแล้ว วันเนี้ยเอาทุกอย่างมาช่วยดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจครับ ก็พูดตรงๆนะก็ปรึกษาที่บ้าน คุณแม่ก็เป็นข้าราชการ ผมก็ตัดสินใจบอกว่าแม่เอาละเรามาช่วยประเทศดีกว่า ก็เลยตัดสินใจออกมาเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าท่านอนุทินนี่ห้อยพระอะไรใช่ไหมฮะ เพื่อที่จะไป ไม่ได้ เรียนเชิญท่านมา ไม่ได้เกี่ยวครับ เพราะประเด็นนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์มาในรายการถกไม่เถียงนั่งอยู่ตรงที่ท่านนั่งนี่แหละครับ ครับ และเป็นคนพูดขึ้นมาเองเลยนะฮะบอกโอ้ยไม่รู้ท่านอนุทินเนี่ยห้อยพระอะไร สามารถที่จะไปเรียนเชิญท่านเอกนิติมาร่วมรัฐบาลได้ ครับ เดี๋ยวไปฟังผู้ชมกันตอนกันหน่อยนะฮะ ได้ครับ ที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์พูดครับเชิญครับ มันเรียนว่าแต่สิ่งที่สำคัญคืออเขาไปเอาคนเก่งมาได้3 คนนี้นะครับ อันนี้สำคัญที่สุด ผมก็ไม่รู้ว่าใส่หลวงพ่ออะไร ผมเรียนว่าเราได้คนมีฝีมือมา ครับ อันนี้ผมยอมรับว่าเก่งมากที่ไปเอาบุคคล3 คน ซึ่งคนมีฝีมือในเมืองไทยเนี่ยกลัวการเมืองกันหมดเข็ดการเมืองกันหมด หาคนเก่งๆจะมาร่วมกันยากนะครับ แต่อันนี้แล้วก็ผมถึงบอกว่าอนุทินไม่ได้เก่งที่สุด แต่วันนี้อนุทินเหมาะสมที่สุดที่จะนำพาประเทศไทยรอดจากปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นท่านชาดากำลังจะมองว่าทีมแข็งแกร่ง เอาทีมแข็งแกร่งแน่นอนครับ3 คนนี่คือชัดเจนครับ ว่าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล3 คนนี่คือรัฐมนตรีแน่ ท่านพูดเองนะฮะว่าการเมืองโหดร้าย ครับ ถูกต้องไหมครับ ครับ ท่านมีหลักประกันอะไรหรือว่าท่านนายกมีหลักประกันอะไรให้ท่านเอกนิติฮะที่บอกว่ามาทำงานกับผมเถอะมาทำงานช่วยประเทศชาติกันเถอะหลักประกันอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าเราจะออกมาจากข้าราชการมาเป็นนักการเมือง เพราะครอบครัวของท่านด้วยความเคารพท่านนะครับ ครับ คุณชาดาเป็นคนพูดเหมือนกันนะฮะ ครับ ว่าก็มีแผลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วย ครับ อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านมั่นใจ ก็เนี่ยอาจจะเป็นโชคดีที่ผมอยู่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เคยโดนกระทบจากทางการเมือง ผมก็ผ่านเหตุการณ์กับคุณพ่อคุณแม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกผมเสมอครับก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมว่าท่านผ่านมาเยอะผมก็เลยมีภูมิต้านทานสูงอยู่ ก็คือเขาโดนมาเราก็เจ็บปวดมาด้วย เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ผมคิดว่านายกที่ให้โอกาสผมเนี่ยคือให้อิสระในการทำนโยบายเศรษฐกิจเลย คุณทินก็คงได้ยินว่าที่ผมพูดว่าเศรษฐกิจไทยเหมือนติดลมรถยนต์ติดลมท่านก็ให้ผมคิดแล้วจะยกรถออกจากลมนี้ได้ยังไงในเศรษฐกิจไทยผมถึงทำคุณทินเคยได้ยินโครงการ Quick Big Win กระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวคนละครึ่ง plus เป็นหนึ่งในนโยบายที่ผมเสนอว่าขอทำอันนี้เพื่อยกระดับให้ประเทศไทยเนี่ยพ้นจากลมและคุณทินก็เคยเห็นว่าก่อนที่ผมจะเข้ามารัฐบาลนี้จะเข้ามาเศรษฐกิจมันแย่มากพอเอาคนละครึ่ง plus มาเนี่ยก็ท่านก็ยอมให้ทำตอนแรกท่านก็ผมดูจากการกระทำที่ท่านก็ให้โอกาสอิสระผมเติมคำว่า plus เข้าไปเองในคนละครึ่งนะเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยคนบอกว่าเป็นการแจกเงินผมก็บอกท่านนายกผมขอนะครับผมขอเติมคำว่า plus เพราะว่าผมไม่อยากให้เป็นการแจกเงินลดรายจ่ายเขาอย่างเดียว ช่วยคนรายจ่ายคนละครึ่งรัฐมาช่วยออกครึ่งนึงประชาชนจ่ายครึ่งผมขอท่านนายก2 อันก็คือว่าผมขอสอนเขาด้วยทำเพิ่มทักษะเขาผมถึงสอนพ่อค้าแม่ค้าวันนี้ผมถึงไปจับมือกับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฟู้ดเดลิเวอรี่ต่างๆแล้วให้ไปสอนพ่อค้าแม่ค้าให้ขายออนไลน์ได้ปกติเขาขายได้แค่หน้าซอยวันนี้เขาขายบนมือถือได้รายได้เขาเพิ่มขึ้นเคยขายได้เดือนละ10,000ตอนนี้ขายได้50,000แค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจอ่ะนี่คือการสอนให้เขาทักษะให้พ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำขายหมูปิ้งขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาขายออนไลน์ได้รายได้เขาเพิ่มขึ้นสอนเขาให้ขายออนไลน์สอนให้เขาทำบัญชีอันนี้ครับท่านนายกก็ให้ทำนอกจากนั้นเนี่ยท่านนายกก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้พูดจริงๆนะคุณทำ60-40ได้ไหมอย่าไปทำคนละครึ่งผมก็บอกว่าท่านนายกขอไปคิดคำนวณดูเงินก่อนนะเพราะว่าทุกเงินเนี่ยผมต้องคิดระมัดระวังถ้าบอกเอางี้แล้วกันครับผมให้ได้แต่ผมขอให้เฉพาะคนที่เสียภาษีที่ได้มากกว่าคุณทินทราบใช่ไหมว่าคนระบบที่จ่ายภาษีอยู่ในระบบภาษีได้ 2,400 บาทคนที่ไม่ได้เข้าอยู่ในระบบภาษีได้ 2,000 บาทครับน้อยกว่าท่านนายกก็ยอมนะก็ยอมบอกว่าเฮ้ยอ่ะได้งั้นให้คนที่อยู่ในระบบภาษีเพื่อจูงใจจริงๆผมก็เสี่ยงถูกด่าเหมือนกันนะว่าให้คนที่อยู่ในระบบภาษีได้ตังค์มากกว่าก็เนี่ยอิสระที่แกให้เนี่ยแหละก็เป็นการที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเขายอมให้เรามาทำนโยบายเศรษฐกิจจริงๆเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเอาไอเดียของท่านความคิดของท่านออกมาอย่างเต็มที่ไร้ขีดจำกัดตรงนี้เป็นตัวตัดสินใจที่ทำให้ท่านรู้สึกว่านี่คือหลักประกันที่ท่านและอีกอย่างหนึ่งที่ชัดๆเลยก็คือว่าวันแรกที่ทำงานผมขอบอกว่ามีงบประมาณเหลืออยู่จากปีที่แล้วแทนที่เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายผมขอเอามาคืนหนี้ก่อนเลยคุณทินมีเงินเหลือผมว่านายกคนอื่นก็คงอยากเอามากระตุ้นเศรษฐกิจผมบอกผมขอเอามาคืนหนี้ก่อนเพราะผมบอกผมต้องการโชว์ให้บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือเขามั่นใจในประเทศไทยแกก็ยอมให้ผมเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปคืนหนี้ธกส.ที่ในรัฐบาลในอดีตแปะธกส.ใช้เงินธกส.ไปทำสุรุ่ยสุร่ายอะไรก็แล้วแต่แล้วไม่คืนเงินเขาผมมีเงินเหลือผมก็เอาคืนเลยและคุณทินเชื่อไหมว่าการกระทำอันนั้นเนี่ยมันทำให้บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่มองเราเป็นลบเนี่ยเขากลับมามองเราเป็นมีเสถียรภาพมันทำให้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลดีขึ้นอันนี้มันถึงป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตคุณทินเชื่อไหมว่าถ้ามันมีบริษัททั้งโลกนะมีอยู่3เจ้านะชื่อบริษัท Moody's S&P แล้วก็ Fitch Rating ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาปรับมุมมองเราเป็นลบทั้ง3อันนะประเทศเราจะโดนมีโอกาสโดนดาวเกรดสูงเลยและดาวเกรดมันนำมาสู่อะไรรู้ไหมคุณทินวิกฤตเศรษฐกิจเราเคยเห็นแล้วไงวันนี้ก่อนผมเข้ามามี2เจ้านะครับคือ Moody's กับ Fitch ปรับมุมมองเราเป็นลบก็คือง่ายๆเขาไม่เชื่อมั่นแล้วล่ะเหลือ S&Pผมเข้ามาผมก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เขามั่นใจและเขาก็ประกาศออกมาว่าเขาไม่ปรับเราเป็นลบให้เราเป็นมีเสถียรภาพอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่ท่านนายกเขายอมให้ผมทำผมเอาเรื่องนี้เข้าครม.ก็ยอมให้ทำก็ผมก็ได้อิสระที่ทำแต่ด้วยความเคารพท่านนะครับอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ2 เดือนครับประมาณนี้ถูกต้องไหม ครับ แน่นอนแหละโปรโมชั่น2 เดือนเต็มที่อยากทำอะไรทำเลยแต่ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เราไม่รู้นะครับผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ถ้าท่านเกิดได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกนี่คือยาวแล้วนะครับของจริงนะฮะอันนี้อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ appetizer hors d'oeuvre ก่อน2 เดือนอิสระเต็มที่แต่พอเข้าสู่การเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพจากการเลือกตั้งจริงๆถ้าเกิดเป็น
รัฐบาลของท่านนะผม ครับ ไม่รู้นะว่าใครจะชนะเดี๋ยว ครับ จะเอาผมชี้นำนะฮะเอาแต่ว่า ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยท่านไม่กลัวหรอกครับว่าสุดท้ายเนี่ยการเมืองมันจะกลับมากัดกินท่านหรือว่ามาเล่นงานท่านอย่างที่ด้วยความเคารพคุณชาดาเป็นคนพูดเองนะว่าครอบครัวท่านเคยมีแผลเกี่ยวกับการเมือง เดี๋ยวฟังท่านชาดานิดหนึ่งไหมฮะว่าท่านพูดว่ายังไงเดี๋ยวมาฟังคุณเอกนิติฟังท่านชาดาก่อนครับ ถึงไปคุยเจรจากับท่านเอกนิติได้ ซึ่งท่านเอกนิติเนี่ยท่านครอบครัวท่านบอบช้ำกับการเมืองนะรู้ไหมรู้หรือเปล่า คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาบอบช้ำเพราะอะไรเขาบอบช้ำทางการ จาก เมือง คนที่ท่านตีตามมาตั้งแต่ นั่นแหละครับ ตอ ผมไปให้พ่อเขาช่วยไม่ช่วยปุ๊บย้ายแม่เขาจากปลัดสำนักนายกไปไหนก็ไม่รู้ผมได้ยินแต่ว่าแต่จำไม่ได้ว่าเพราะนั้น ผมเชื่อว่าแม่เขาก็ไม่อยากให้ลูกเขายุ่งการเมือง แต่วันนี้เขามาแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีคลังมาช่วยบ้านช่วยเมืองในสภาวะวิกฤตนะครับเขาถึงไม่เป็นแคนดิเดตนายก เพราะเขาเจ็บปวดกับการเมือง ท่านเอกนิติครับคำถามแรกสิ่งที่คุณชาดาพูดนี่จริงหรือเท็จหรือยังไงมันคงไม่ใช่เท็จหรอกแต่หมายถึงว่ามีความข้อเท็จจริงแค่ไหนอะไรยังไง เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะ ครับ ว่าครอบครัวท่าน ใช่ครับ มีบาดแผลทางการ คือผมไม่เรียกว่าบาดแผลคุณพ่อก็เคยถูกทำร้ายทางการเมือง คุณแม่ก็เคยถูกทำร้ายทางการเมือง แต่ทุกคนก็เป็นคนตรงและยืนบนหลักการ ท่านก็ไม่ยอมหัก ท่านไม่ยอมงอ ท่านยอมหัก ก็จะย้ายคุณแม่ก็ย้าย คุณแม่ก็โดนย้าย ผมเองก็เคยโดนย้าย จริงๆชีวิตผมก็ผ่านพวกนี้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทนได้แต่ผมคิดว่าผมทำให้ประเทศ ผมมีหลักการ อันนี้ก็ตอบคำถามแรกที่คุณทินถามผมเมื่อกี้ว่าถ้าในอนาคตจะเป็นไง ผมก็ยังยึดหลักการผมก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้ผมเป็นตัวอย่าง ท่านก็ไม่ยอมงอ ท่านก็ยืนตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายก็ย้ายคุณแม่ย้ายก็ย้าย ก็เช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาผมก็เคยโดน ย้ายก็ย้ายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมคิดว่าผมมาทำประโยชน์ให้ประเทศ ผมก็พร้อมที่จะทำให้ประเทศ เพราะฉะนั้นยืนอยู่หลักตรงนี้ ครับผม ใคร ก็ จะ ยัง ทำอะไรก็แล้วแต่ก็เรื่องของเขา ก็ผมมาตัดสินใจมาทำให้ประเทศแล้วอะครับ คือการจะทำให้ประเทศเนี่ยแม้มันจะต้องเจ็บปวด ผมการเมืองเนี่ยคุณทีนผมก็พูดตรงๆ ผมเองก็ถูกใส่ร้ายป้ายสี จริงๆ ครอบครัวก็บ่นนะครับ คุณแม่ผมก็ทราบก็เป็นห่วง ครับ เพราะว่าเนี่ยโดนใส่ร้ายป้ายสีเรารับราชการมา เราไม่เคยคิดโกงกินประเทศ ไม่เคยทำทุกอย่างให้ประเทศ คุณไปถามประวัติผมได้ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำเพื่อประเทศมาถึงใส่ร้ายป้ายสีหาว่าผมไม่รู้จักใครอะไรเงี้ยซึ่งผมไปสอนหนังสือธรรมดา แล้วก็ใครก็มาถ่ายรูปกับผมได้ ก็หาว่าผมไปรู้จัก ซึ่งจริงๆผมไม่เคยคบหาสมาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถูกทำใส่ร้ายป้ายสีแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็คิดว่าผมลาออกมาเพื่อผมอยากตั้งใจทำให้ประเทศจริง ๆ ผมเห็นว่าเศรษฐกิจไทยมันแย่จริง ๆ ผมถึงตัดสินใจลาออกมา ครับ แล้ววันเนี้ยที่ผมมีโอกาสได้ทำผมก็ดีใจนะครับ ทั้ง 73 วันที่ผมทำมาเนี่ยแค่ผมได้ยกให้เศรษฐกิจไทยมันฟื้นขึ้น ครับ ผมไปเจอชาวบ้านแล้วเจอคุณลุงคุณป้าที่ยิ้มแย้มว่าตอนคนละครึ่ง plus มันดีขึ้น ผมไปเจอคนที่เข้าไปเรียนเพิ่มทักษะ แล้วเขารู้สึกว่าเขารายได้ดีขึ้น วันนี้เขายังขายออนไลน์มากขึ้น แม้โครงการคนละครึ่ง plus หมดแล้ว มันก็คือการให้เบ็ดให้เขาไปตกปลาให้เขาขายของออนไลน์เป็นวันนี้ไม่มีคนละครึ่ง plus รายได้เขาผมไปให้เขาเช็คข้อมูลก็ยังขายได้เพิ่มขึ้นอยู่ จากเดิมเขาขายของที่ปากซอยขายของตลาด วันนี้เขาขายออนไลน์ ผมก็ดีใจ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยครับผมคิดว่าผมตัดสินใจลาออกมา ผมก็ไม่เสียใจ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ลาออกมาเพื่อผมแก้แค้นใครงั้นไอ้คลิปที่ไปออกมาเนี่ยผมก็ถามบอกแม่เห็นคลิปหรือยังโอ้ยคนส่งมาให้คุณแม่ดูหมด แม่บอกโอ้ยแม่อภัยไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว คือคุณแม่ไม่ได้คิดถึงความโกรธความแก้แค้นเลย ผมก็เรียนรู้พูดจริงๆก็เรียนรู้จากเขาอะครับ เพราะฉะนั้นผมผ่านมาหมดแล้วครับก็เราในเมื่อเราตัดสินใจเข้ามาอยู่การเมืองก็ต้องยอมรับ โอเค แต่ว่าเราก็ต้องเข้มแข็งก็ต้องสร้างจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้น ก็ทราบว่าคงต้องโดนอะไร คราวนี้มันมีแชทนะฮะที่พี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์กับคุณอมรรัตน์นะฮะในรายการของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะฮะขออนุญาตพูดถึงนะครับ พอดีเขามีการเปิดแชทมาเป็นแชทเขาบอกอ้างว่าเป็นกลุ่มอีลิทกลุ่มอีลิทคือกลุ่มชนที่มีกำลังซื้ออะไรกันแล้ว แต่ที่จะไปนิยามนะคำว่าอีลิทเนี่ยมีการส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ต้องเลือกภูมิใจไทยนะถึงแม้เราจะไม่ชอบเสียหนูสักเท่าไหร่เสียหนูหมายถึงคุณอนุทินนะครับ แต่มีคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานหนึ่งในชื่อนั้นก็คือท่านเอกนิตินี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกภูมิใจไทยแล้วก็มีไล่ยาวนะฮะบางข้อความที่มันอยู่ในแชทนี่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน ครับ ท่านรู้สึกยังไงกับตรงนี้นั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า3ท่านมีท่านเอกนิติท่านศรีศักดิ์
กับท่านสุบจีเป็นคนแบกภูมิใจไทยและรัฐบาลทั้งหมดรู้สึกงั้นหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตซูรินี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้าง เราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนเอฝากสินค้าของแมนเอเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับ อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตซูรินี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้าง เราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนเอฝากสินค้าของแมนเอเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โพสต์มาร์ทนะครับสวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทอง สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านเอกนิติธันประภาสนะฮะให้เกียรติกับรายการคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันนะฮะแบบเปิดใจนะครับคุณผู้ชมเอางี้ก่อนที่จะไปประเด็นเรื่องของแชทที่คุณทนายเปิดมาในรายการหมาแก่เมื่อเช้านี้นะครับที่บอกว่ากลุ่มอิลิทเนี่ยบอกให้เลือกพรรคภูมิใจไทยเพราะ3ท่านและหนึ่งในนั้นคือท่านเอกนิตินั่นหมายความว่าเทคโนแครตทั้ง3คนเป็นคนแบกพรรคอยู่แบกรัฐบาลอยู่ใช่หรือเปล่าจนคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าทั้งพรรคมีดีอยู่แค่3คนนี้เฮ้ยมันเป็นคำพูดที่แบบว่าโอ้โหเท่ากับว่าคุณเป็นเดอะแบกว่างั้นเถอะนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับอยากจะถามความคิดเห็นเรื่องของคลิปเสียงที่มีการหลุดออกมาซึ่งคลิปเสียงที่หลุดมาเราไม่ยืนยันว่าเป็นใครนะครับแต่เป็นคลิปที่ทนายอั๋นเป็นคนปล่อยคลิปออกมาเป็นการสนทนานะอ้างว่าเป็นสจ.คุยกับนายคนหนึ่งแหละปรากฏว่าเนื้อหาใจความนะครับมีการพูดถึงว่าถ้าส้มได้ตั้งรัฐบาลหมายความว่าพรรคประชาชนได้ตั้งรัฐบาลจะมีการปฏิวัติและยังมีการพูดถึงด้วยนะฮะพรรคแดงก็คือสีแดงก็คือเพื่อไทยนี่แหละคือบอกว่าพรรคแดงอ่ะนายใหญ่เขาไม่เอาเพราะฉะนั้นพุ่งเป้าไปใครแล้วฮะก็ภูมิใจไทยนี่แหละคราวนี้พอมันเกิดคำถามนี้คือมือเศรษฐกิจอย่างท่านต้องไปเจอชาวต่างชาติใช่ถูกต้องไหมฮะ ใช่ ชาวต่างชาติเวลาเขามองประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้ามีเรื่องของคำว่าปฏิวัติเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะตะวันตกถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ คำว่าปฏิวัตินะเนาะครับอันนี้ท่านได้รับฟีดแบ็กบ้างหรือเปล่ากับคำนี้คุณทินรู้ไหมผมเคยวันหนึ่งผมเคยอยู่เป็นอัครราชทูตฝ่ายเศรษฐกิจการคลังที่ยุโรปแล้วผมไปเจอนักลงทุนทั้งห้องเลยต่างชาติเหตุการณ์นั้นน่ะปฏิวัติณเวลาที่ผมเจอกับนักลงทุนเลยอันนั้นของจริงของจริงๆเลยปฏิวัติ จริงของจริงๆเลยนั่นคือเหตุการณ์ที่ปฏิวัติครั้งที่แล้วเนี่ยผมอยู่กับนักลงทุนทั้งห้องเลยแล้ว CNN ขึ้นมาเลยเป็นคูเดต้าในประเทศไทยผมต้องตอบนักลงทุนสิ่งที่ผมตอบนักลงทุนก็จะตอบคุณทินวันนี้ผมว่าไอ้การปฏิวัติเนี่ยมันต้องมีเหตุมันไม่มีเหตุมันเป็นไปไม่ได้ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าระบบการเมืองเราดีแล้วก็การโปร่งใสเนี่ยมันมีความโปร่งใสผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไม่มีเหตุสมัยก่อนมีเหตุอะไรคอร์รัปชันเยอะมีเหตุอะไรที่หนึ่งฐานสำคัญคือประชาชนถ้าประชาชนวันนั้นนะที่ผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคนเอาดอกไม้ไปให้ทหารผมก็บอกว่าเนี่ยผมก็บอกนักลงทุนบอกว่าเหตุมันก็คือว่าประชาชนประเทศปฏิวัติประเทศไทยเนี่ยค
คือสมัยนั้นก็คือประชาชนเอาดอกไม้ไปให้ทหารรูปก็ขึ้น CNN นะครับผมก็บอกนี่ไงเพราะฉะนั้นมันปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การปฏิวัติปัญหามันคือการคอร์รัปชันในอดีตทำไมไม่งั้นทำไมเราไม่ถึงการปฏิวัติในอดีตไม่ได้มีเลือดตกยางออกอันนี้คือพูดถึงในอดีตนะณเหตุการณ์ตอนนั้นผมก็บอกว่าณวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ประชาชนยอมรับก็คือเขาเอาดอกไม้ไปให้ทหารไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยกับการปฏิวัตินะแต่วันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คือประชาชนยอมรับฉันใดฉันนั้นในปัจจุบันนี้ผมว่าการปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติเนี่ยมันคืออยู่ฐานประชาชนเนี่ยเหตุในการปฏิวัติมันคืออะไรถ้าปัจจุบันนี้ผมมั่นใจครับว่าถ้าระบบการเมืองเราดีประชาธิปไตยเราดีปฏิวัติยากในความเห็นผมนะครับอันนี้ผมขอออกความเห็นในความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าปฏิวัติยากเพราะว่าถ้าประชาชนเข้มแข็งระบบประชาธิปไตยเข้มแข็งผมว่าปฏิวัติยากโอเคปฏิวัติยากเข้าใจถ้าประชาชนเข้มแข็งถูกต้องไหมครับแต่ในแล้วนักลงทุนวันนั้นก็เข้าใจวันนั้นปฏิวัติเหตุการณ์วันนั้นปฏิวัติแล้วหุ้นขึ้นนะวันนั้นคือนักลงทุนที่เจอผมเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์เลยเนี่ยหลังปฏิวัติหุ้นขึ้นเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือนักลงทุนเขาวิเคราะห์ละเอียดเกี่ยวกับเมืองไทยเพราะฉะนั้นมันไปดูเหตุการณ์ปฏิวัติอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นโดยสรุปคุณทินก็คือว่าผมว่าคือประชาชนเนี่ยแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเป็นคนบอกว่าอะไรที่เป็นสมเหตุสมผลหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจครับว่าถ้าระบบประชาธิปไตยเราดีนะครับการปฏิวัติยากงั้นผมเอาหยิบคำที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้คือ corruption ครับผมขอต่อเลยนะฮะได้เลยครับคิดในมุมมองของท่านนะครับอันนี้ก็ผมรับฟังผมมองอันนี้มุมมองส่วนตัวมุมมองส่วนตัวนะครับผมรับฟังนะครับแต่คำถามของผมต่อจากนี้ก็คือว่าไอ้คำว่า corruption เพราะมันเป็นหนึ่งในคำที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าก็ต้องไปดูต้นตอว่าทำไมมันถึงเกิดรัฐประหารขึ้นอะไรขึ้นใช่ไหมใช่ครับมักจะมีคำว่า corruption เป็นจุดเริ่มต้นของการรัฐประหารหรือเปล่าครับในอดีตก็ต้องไปดูกันนะครับอาจจะเป็นส่วนแต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีคำนี้เกิดขึ้นใช่แน่นอนแต่ทุกวันนี้ corruption มันก็ยังมีอยู่ครับในฐานะที่ท่านดูเรื่องของเศรษฐกิจถ้าสมมุติเอาละ2 เดือน170 กว่าวันที่ท่านผ่านมาถูกต้องไหมครับอันนี้คือเริ่มต้นอาจจะเป็น appetizer แต่ถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลจริงๆเต็มรูปแบบในข้างหน้าในวันข้างหน้านะครับปัญหาเรื่องของ corruption ตรงนี้ครับท่านมองว่ามันควรจะแก้ยังไงในประเทศใช่ครับผมเนี่ยความเห็นผมนะครับ corruption เนี่ยอันที่1ผมเชื่อในระบบความโปร่งใสสิ่งที่คุณทินคงพอทราบว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาผมเอาดิจิทัลมาทำเยอะมากในการปฏิรูปหน่วยงานต่างๆที่ผมไปอยู่ผมถึงคิดว่าวิธีการดีที่สุดต้องเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนเห็นวิธีการก็คือเอาดิจิทัลมาใช้เอา Data มาเปิดความหมายก็คือข้อมูลสมมุติว่าจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐข้อมูลต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราเปิดให้เห็นเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากคนก็จะเอาง่ายๆเอาแสงสว่างมาส่องนะครับมันก็จะเห็นเชื้อโรคได้เยอะทุกวันนี้เราใช้องค์การตรวจสอบอย่างเดียวมันไม่พอต้องเอาเปิดแสงสว่างคือเปิดข้อมูลให้เห็นระบบการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลายอันนี้คืออันที่1นะครับอันที่2สิ่งที่ผมเคยทำจริงๆผมเคยอยู่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยเขามีข้อตกลงคุณธรรมผมเอาภาคเอกชนมาร่วมด้วยนะเขาเรียก integrity pact ก็เอาเอกชนมาร่วมด้วยมาเข้ามาดูในการเจรจาการจัดซื้อจัดจ้างเลยราคากลางสูงไปหรือเปล่าอันนี้มันก็จะเป็นเสียงที่คอยค้านว่านี่ราคากลางมันสูงไปหรือเปล่าทำให้รัฐเสียประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ลดต้นทุนได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องร่วมมือกัน1ก็ต้องเปิดให้โปร่งใสนะใช้เดี๋ยวนี้สมัยก่อนเมื่อสมัยที่ผมอยู่สครเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจเนี่ยวันนั้นยังไม่ได้มีดิจิทัลยังไม่มี Data ไม่มี AI วันนี้มันมีพร้อมหมดแล้วผมว่าเราต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้เปิดข้อมูลให้มันโปร่งใสขึ้นแล้วพอแสงสว่างมันเปิดโปร่งใสเนี่ยมันจะมีนักวิเคราะห์เข้ามาวิเคราะห์เองว่าเฮ้ยอันนี้ข้อมูลนี้จัดซื้อจัดจ้างสูงไปนะตรงนี้มันจะผมทำว่ามันจะโปร่งใสมากขึ้นเสร็จแล้วผมว่ามันต้องจับมือวันนั้นเนี่ยคนที่มาทำ Integrity Pact ข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยมันมีองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่ส่งตัวแทนเข้ามาก็จะช่วยครับแล้วก็มีระบบเขาเรียกว่า cost ก็คือเป็นระบบของอังกฤษเอามาใช้การลงทุนที่เกิน1,000 ล้านเนี่ยเราเอาระบบนี้เอาเอกชนมาช่วยดูก็อันนี้ก็ช่วยมากนะครับการลดการต่อต้านคอร์รัปชันแล้วถ้าสมมติแนวคิดของท่านมันไปขัดขวางแนวคิดของผู้ที่อาจจะมีอำนาจมีบารมีไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่นี่แหละครับ
มันสามารถทำได้จริงแล้วฮะ เป็นคำถามที่ผมได้รับบ่อยมากเลยนะคุณจินเนี่ย อันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากรู้ฮะ คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งผมก็ได้รับคำแนะนำซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมไปสัมภาษณ์สื่อถามแบบคุณทินนี่แหละผมบอกว่าผมต้องสื่อสารมากขึ้นกับประชาชน ก็ผมคิดว่าก็พูดจริงๆก็คือให้ประชาชนมาช่วยในการตรวจสอบให้ชัดเจนมากขึ้น ง่ายๆก็คือผมจะต้องถ้าผมรับผิดชอบนะถ้ามีแรงกดดันทางการเมืองต่างๆเหล่านี้ผมก็ต้องสื่อสารให้ประชาชนเนี่ยมาช่วยในการตรวจสอบ และตรงนั้นผมเชื่อว่าความโปร่งใสความชัดเจน ความจริงใจในการแก้ปัญหา ผมเชื่อว่าพอประชาชนเห็นต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ในการดูแลทำให้เราสามารถทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาได้ครับ คราวนี้มันมีคนที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะแล้วก็จะมีพิมพ์คำว่าหัวสวเขากาโดง เยอะนะฮะท่าน ครับ หลายคนเลยนะครับ ครับ อันนี้คือเขากำลังจะสื่อ ครับ ว่าเอาแหละมันมีเรื่องของภูมิใจไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกันนี้หรือเปล่าผมไม่รู้ ครับ แต่แบบนี้แหละฮะท่านที่คนก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วสุดท้ายสุดเนี่ยถ้ามันเกิดมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพรรค ครับ หรือเกี่ยวข้องกับรัฐบาล ครับ ท่านเอกนิติจะสามารถสร้างความมั่นใจได้ยังไงว่าเฮ้ยเราไม่ได้เว้นนะไม่ได้ยกเว้นนะ ถ้า ครับ เกิดมีความไม่โปร่งใสจริงเราก็จัดการ ก็ใน ไอ้ตรงนี้แหละฮะเป็นข้อที่ผม อันนี้ครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่ผมรับผิดชอบ ในกระทรวงการคลังเนี่ยผมรับผิดชอบ ทุกอย่างถ้าเป็นส่วนของกระทรวงการคลัง เพราะผมคือคนที่ดูแลในเรื่องของกระทรวงการคลัง อันนี้คือในส่วนของการเมืองเนี่ยถ้าผมมีสิทธิ์มีเสียง ผมก็ต้องออกเสียงอย่างตรงไปตรงมาครับก็ตรงไปตรงมาก็ต้องในความเห็นของผมก็ต้องหนึ่งก็คือซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยหรือว่าอันเนี้ยผมเห็นด้วยแล้วผมคิดว่าควรจะทำยังไง แต่ผมบอกคุณทินได้เลยว่าในส่วนที่ผมรับผิดชอบ ครับ และในส่วนที่ผมทำมาตลอดทั้งชีวิต แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผมก็ทำมาทั้งชีวิตก็คือผมซื่อสัตย์ในหน้าที่ แล้วก็ทำให้เห็นว่าหนึ่งก็คืองานที่เรารับผิดชอบเนี่ย ครับ เราต้องโปร่งใส เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในส่วนที่ผมรับผิดชอบเนี่ ครั ย บ ผมก็ให้ความมั่นใจได้ว่าผมจะยึด ตรวจ หลัก สอบได้ ตรวจสอบ มั่นใจได้แน่นอน ใช่ครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ไปต่อกันที่แชท เปิดแชทขึ้นมาเลยนะฮะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแชทที่มีการเปิดในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้วนะครับของพี่หมาแก่นะครับ เขียนอย่างนี้ครับ ตอนนี้เราต้องเลือกภูมิใจไทย แม้จะไม่ชอบเสียหนู แต่เราเอาคนดี มีความรู้ความสามารถอย่างสุปจี เอกนิติและศิยศักดิ์เอาไว้ก่อน ตอนนี้ยิ่งบรรยง พงษ์พาณิชย์มาประกาศว่าสนับสนุนให้ส้มเน่า รวมตัวสีฟ้ามนตั้งรัฐบาลคนที่คิดจะเลือกอภิสิทธิ์ให้กลับมาใหม่ก็ไม่เอาแล้ว ยังมีต่ออีกใช่ไหมฮะทีมงาน และถ้าเสียหนูตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติเสาะหาคนดีมีฝีมือมาช่วยกันนะช่วยกันทำงานให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ด้วยการเป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลนักการเมือง ฝึกงานในโควต้ารัฐมนตรีช่วยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ การเมืองระบบเลือกตั้งเราจะดีขึ้นเรื่อยๆหากคราวนี้อภิสิทธิ์เชื่อบรรยง พาประชาธิปัตย์ลงเหวไปกับส้มเน่า เราก็ไม่ต้องไปมีความหวังอะไรกับอภิสิทธิ์เราที่กลัวบ้านเมืองหายนะกับส้มเน่าก็ต้องเลือกภูมิใจไทยของเสียหนูให้ถล่มทลาย ให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวไปเลย ทั้งสสเขตบัญชีรายชื่อ และไม่แก้รัฐธรรมนูญ แล้วคอยดูว่านักการเมืองพวกไหน มันจะดิ้นตายกันบ้างอีนี่ แรงตรงไปตรงมา แต่ดูเหมือนกับว่า3ท่านนะ The Trio เนี่ย ท่านศิยศักดิ์ท่านสุภจีกับท่านเอกนิติเป็นคนแบกทั้งพรรคอยู่แล้วท่านรู้สึกไงฮะที่ท่านจะต้องเป็น1 ใน 3ที่เขามองว่าเฮ้ยยังไงภูมิใจไทยว่าอย่างน้อยก็มีคนดีสัก3 คนวะท่านรู้สึกไงฮะ คือที่ผมลาออกมาตรงเนี้ยฮะคุณทิน ผมไม่ได้ลาออกจากราชการลาออกจากประธานกรรมการธนาคารมา เพื่อมาแบกพรรคภูมิใจไทย หรือเพื่อมาแบกท่านนายกอนุทิน ผมลาออกผมก็บอกท่านนายกวันที่ท่านชวนผมจริงๆว่าที่ผมลาออกยอมลาออกมา เพราะว่าผมคิดว่าผมอยากมาช่วยประเทศในเรื่องเศรษฐกิจ และอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในเหตุผลที่ผมบอกท่านนายกว่า ผมขอไม่รับตำแหน่งแคนดิเดตนายก เพราะผมอยากจะโฟกัสความรู้ความสามารถผมในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ถ้าผมจะถามว่าผมแบกอะไร หนักเหมือนกันนะครับ ผมแบกเศรษฐกิจไทยอยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยวันนี้มันแย่มากๆแล้วก็เราก็เห็นอยู่คนป่วยต่างประเทศก็เขียนว่าคนป่วยอาจจะเป็นคนป่วย
คนใหม่แห่งเอเชีย เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับสิ่งที่ผมทำคือว่าถ้าผมจะว่าผมแบกคือผมแบกว่าผมจะทำให้เศรษฐกิจไทยที่ผมรับผิดชอบเนี่ยมันดีขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตั้งใจจริงครับว่าผมไม่ได้จะมาแบกพรรคหรือจะมาแบกนายกแต่ผมต้องการถ้าเกิดผมยอมรับหน้าที่นี้มาอยู่แล้วผมเดินต่อทางการเมืองเนี่ยก็เพราะผมตั้งใจจริงๆว่าผมอยากทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นอยากทำให้การคลังไทยดีขึ้นไม่งั้นผมไม่ทำเสนอแล้วครับที่ให้ใช้หนี้ธกส.ก่อนกำหนดผมไม่เสนอแล้วครับแผนความยั่งยืนทางการคลังจนทำให้ต่างชาติเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราให้เรามีเสถียรภาพคือผมตั้งใจจริงๆว่าประเทศผมเคยผ่านวิกฤตมาเยอะคุณทินผมรู้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันหนักมากถ้าเราไม่สามารถป้องกันประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตเนี่ยผมเคยเห็นคนตกงานมาเยอะแล้วผมเคยเห็นธุรกิจที่ต้องปิดตัวมาเยอะถ้าผมไม่สามารถทำตรงนั้นได้อย่างเต็มความสามารถผมจะลาออกมาทำไมผมออกมาเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากมาทำตรงนี้และช่วง3 เดือนที่ผ่านมา73 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าผมออกมามุ่งมั่นทำให้ประเทศจริงๆคืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยมันรอดพ้นอย่างน้อยเนี่ยในช่วง73 วันก็ทำให้เรตติ้งเอเจนซี่บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยเขาเชื่อมั่นเราอันนั้นมันออเดอร์ไปท่าน ก็ ของจริงคือข้างหน้าถ้าได้กลับมาเป็น ผมก็จะทำเหมื รั อน ฐ เดิม บาลจริงนะฮะของจริงแม้แต่พี่หมาแก่ยังพูดในรายการพี่หมาแก่นะบอกเหมือนแซวๆท่านเอกนิตินะบอกที่ผ่านมา2 เดือนกว่าเองของจริงนี่4 ปีจะทำได้อย่างที่ตัวเองทำภายในระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ได้หรือเปล่าเป็นช่วงโปรโมชั่นไงขอเอาข้อของจริงได้หรือเปล่าไม่ได้อย่างไรอันนี้เราไม่รู้ถูกต้องไหมครับแต่ แต่ ผมว่าคนเดิมความตั้งใจเดิมโอเคแล้วผมก็รับสภาพว่าก็ในเมื่อเราเข้ามาการเมืองอยู่แล้วก็รับสภาพแล้วผมก็ตั้งใจทำเต็มที่ก็ทำเต็มที่จนสุดความสามารถเมื่อไหร่เขาไม่ให้ทำก็จบมีอีกคำถามหนึ่งที่ผมเชื่อว่านักการเมืองจะไม่ค่อยกล้าตอบแล้วจะเลี่ยงตอบเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากโดยเฉพาะคนที่ดูเรื่องของเศรษฐกิจการคลังเรื่องของแวดถ้าผมจะถามท่านแบบตรงไปตรงมาว่าถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลในครั้งหน้าในครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแวดที่มีการคุยกันเหลือเกินถกเถียงกันมาเนี่ยเดี๋ยวจะ 10% บ้างเดี๋ยวจะเท่าไหร่หรือจะขึ้นหรือไม่ขึ้นบางคนก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวคะแนนจะเสียแต่ท่านเอกนิติจะกล้าตอบผมหรือเปล่าคุณผู้ชมครับว่าตกลงถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลจะขึ้นแวดหรือไม่อย่างไรขึ้นไม่ขึ้นเพราะอะไรและขึ้นเท่าไหร่ถ้าขึ้นพักสักครู่ช่วงหน้ากลับติดตามครับยังมีประเด็นของดิสนีย์แลนด์ด้วยนะฮะที่ท่านพิพัฒน์ราชกิจประการเป็นคนพูดออกมาว่ามีแนวคิดว่าถ้าเราจะทำดิสนีย์แลนด์ในประเทศไทยมันจะดีไม่ดีอย่างไรปรากฏว่าเป็นดราม่าร้อนแรงในโลกสังคมออนไลน์ท่านเอกนิติมีความคิดเห็นอย่างไรกับดิสนีย์แลนด์ในประเทศไทยพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ หาเครื่องปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับเชฟขอแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro เครื่องนี้นะครับซึ่งปั่นได้หลากหลายเมนูจาก Seeker Electric นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับและเครื่องปั่นนี้มีขนาดใหญ่พิเศษถึง2 ลิตรปั่นได้เยอะเร็วแรงละเอียดนะครับและที่สำคัญนะครับมอเตอร์ผลิตจากทองแดงทนอึดปั่นต่อเนื่องทีเดียวจบไม่ต้องปั่นหยุดระหว่างปั่นนะครับเรายังสามารถเติมส่วนผสมทางช่องด้านบนนี้ได้และใช้แท่งคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันและด้วยพลังมอเตอร์สูงถึง 2,500 วัตต์ปั่นได้ละเอียดรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือการปั่นในปริมาณเยอะๆและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายจึงทำให้ปั่นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่นพลังสูงเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electricกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านเอกนิตินะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเลยนะฮะประเด็นที่นักการเมืองมักจะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการขึ้นหรือไม่ขึ้นแวดท่านฮะแวด 7% หลายคนก็บอกว่าให้ 7% ต่างประเทศเนี่ยเขาไปไกลแล้วนะใช่ไหมฮะ ครับ อย่างไทยยังติดอยู่ที่ 7% มันไม่ยอมขึ้นเพราะว่านักการเมืองไม่กล้าพูดไม่กล้าทำเพราะว่าจะเสียคะแนนจากประชาชนท่านมองเรื่องนี้อย่างไรและท่านมีแนวคิดไหมครับในอนาคตว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะขึ้นแบบก็ที่ผ่านมาครับในแผนความยั่งยืนทางการคลังคุณทินคงเห็นแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต่างชาติเขาเชื่อมั่นเราก็เราทำแผนให้ชัดว่าเราจะทำยังไงในแผนเนี่ยเขียนไว้ชัดนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจเติบโตเต็มศักยภาพเมื่อนั้นคือเศรษฐกิจต้องโตก่อนนะเป็นเงื่อนไขเราก็ควรถึงเวลาที่จะต้องขึ้นแวดเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆก็คือว่าเราต้องทำให้เศรษฐกิจไทยโตก่อนเพราะว่าคนมีรายได้มากขึ้นเมื่อคนมีรายได้มากขึ้นธุรกิจรวยขึ้นทุกคนนะครับก็มีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีก็จะแบ่งการเสียภาษีมาเราจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศมาดูแลประเทศไทยเนี่ยครับเราเนี่ยทุกวันนี้เรามีปัญหาอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่าเราต้องใช้เงินเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีรายได้เพียงพอเราต้องดูแลสิ่งที่เขียนไว้ในแผนความยั่งยืนทางการคลังนะครับก็คือ1เมื่อเศรษฐกิจโตทำให้รายได้คนรายได้ธุรกิจรายได้ประเทศโตขึ้นเต็มศักยภาพเมื่อไหร่แวดควรจะขึ้นและค่อยๆทยอยขึ้นและสิ่งที่รายละเอียดที่ลงไปในอนาคตก็คือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นควรจะกลับเข้าไปสู่ให้กับช่วยคนที่เขาเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออมนะครับมันมีต้นแบบอย่างที่ญี่ปุ่นทำต้นแบบที่ญี่ปุ่นทำก็คือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นจากแวดที่เพิ่มขึ้นเราเอากลับมาช่วยคนออมให้เป็นเงินออมของคนช่วยคนยากไร้ให้ออมง่ายๆรายได้ที่เพิ่มขึ้นกลับไปในบัญชีของแต่ละคนเป็นบัญชีของแต่ละคนเลยอันนี้คือสิ่งที่ถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจเราโตนะครับเราสามารถจะดูแลคนได้ทั่วถึงและประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุญี่ปุ่นเนี่ยเป็นต้นแบบเลยครับเขาเอาเงินที่รายได้จากขึ้นเนี่ยเอาเข้ากลับไปสู่ในการออมของคนแต่ละคนเลยคุณทินก็จะมีบัญชีการออมแล้วก็จะได้เงินตรงนี้เป็นการออมเมื่อคุณทินแก่อย่างเงี้ยครับประชาชนก็จะรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากสิ่งที่ขึ้นมาแต่วันนี้ผมพูดตรงๆคุณทินครับวันนี้เศรษฐกิจไทยที่มันโตขนาดนี้โต 2% เนี่ยมันยังโตต่ำกว่าศักยภาพเราวันนี้เศรษฐกิจไทยต้องพูดตรงๆวันนี้มันยังไม่พร้อมแต่ในแผนเนี่ยเท่าไหร่ฮะถึงจะถือว่าโตเต็มที่เพื่อที่จะขึ้นแวดได้ศักยภาพเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่โตเต็มศักยภาพก็คือ 3% ประมาณนะครับนี่คือเต็มศักยภาพเมืองไทยมันน่าสงสารตรงนี้เต็มศักยภาพเศร้าไหม 3% เองเหรอฮะนี่ครับหน้าที่หนึ่งที่ผมเขียนนโยบายให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคือเราอันนี้คือเต็มศักยภาพเพราะคนไทยเนี่ยคุณทินลองคิดถึงนะโรงงานเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโรงงานก็เก่าเครื่องจักรก็เก่าคนไทยที่ทำงานในโรงงานนะก็เป็นคนไทยที่สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผลิต
ของออกมาเนี่ยมันถึงผลิตของออกมาได้น้อย สิ่งที่นโยบายที่ผมช่วยพรรคภูมิใจไทยเขียนเนี่ย ครับ ก็คือผมพยายามลงทุนใหม่ แล้วก็พัฒนาคนให้คนที่สูงอายุเนี่ยเขามีโอกาสมีทักษะมีเรียน AI ทำไมโครงการคนละครึ่ง plus ถึงเอาเรื่องออนไลน์มาสอนชาวบ้านที่ขายของส้มตำล่ะครับก็เพราะว่าให้เขามีทักษะใหม่ๆเขาจะได้รวยขึ้น พอเขามีรายได้มากขึ้นอย่างรายได้ของคนละครึ่ง plus เนี่ยคนที่เข้ามาเรียนออนไลน์กับเราแล้วเข้าไปขายของออนไลน์ได้รายได้เขาเพิ่มขึ้นทั้ง5 เท่าโดยเฉลี่ยนะครับขายได้10,000ตอนนี้ขายได้ 50,000เนี่ยคือมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้พูดถึงทั้งประเทศนะก็บางส่วนเนี่ยก็คือแบ่งมาช่วยพัฒนาประเทศ แล้วเราก็ต้องลดคอร์รัปชันวันนี้คนไม่อยากเสียภาษีเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าไอ้เงินที่เสียมาแล้วเขาไม่ได้รับประโยชน์คุณทินรู้ไหมว่าเหตุผลทำไมคนละครึ่ง plus ถึงให้คนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยได้รับเงินมากกว่าคุณทินได้2,000ใช้คนละครึ่ง plus ไหมครับไม่ทัน อ๋อไม่ได้ใช้ แต่ถ้าคุณทินเสียภาษีเนี่ยอยู่ในระบบภาษีคุณทินได้มากกว่าคนปกติ 2,400 บาท คนปกติได้ 2,000 ที่ไม่อยู่ระบบภาษีเพื่อจูงใจให้คนมาอยู่ระบบภาษีคุณจะได้รู้ว่าคุณอยู่ในระบบภาษียุโรปอะเสียภาษีแวด 20% เสียภาษีเงินได้ 50% ทำไมเขายินดีเสียล่ะครับก็เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปราบคอร์รัปชันไปคู่กันด้วยน้องๆทีมงานของผมใช้หมดฮะคนละครึ่ง plus ใช้จนเกลี้ยงแล้วฮะ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับขอเพิ่มไหม โอเคครับ เกลี้ยงกันหมดแล้ว ใช่ครับ เกลี้ยงกันหมดแล้ว ได้ครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับตั้งใจว่าจะเอา AI ผมไปคุยที่ดาวอสและที่ APEC ผมบอกว่าดาวอส APEC เขาบอกคนที่ไม่อยู่ถ้าไม่ใครที่ไม่เข้าใจ AI เนี่ยจะตกงานนี่เขาพูดในดาวอสนะผมบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับกลับมาเนี่ยจะเอา AI ไปสอนในโครงการคนละครึ่ง plus ให้ทักษะคนไทยเรียนฟรีเรื่อง AI เพราะฉะนั้นคนจะได้มีความรู้อันนี้ที่ตั้งใจไว้นะครับก็คือเป็นนโยบายที่ทำให้คนไทยเก่งขึ้นนะครับ งั้นผมกลับมาสรุปอย่างนี้เลยนะฮะเรื่องของแวดขึ้นหรือไม่ขึ้นมันอยู่ที่เศรษฐกิจไทย แน่นอน ถ้าโตเต็มศักยภาพค่อยมาว่ากันเรื่องของการขึ้นแวด ใช่ครับ เพื่อให้มันสัมพันธ์กันมี ใช่ครับ รายได้เพิ่มขึ้น ก็จ่าย แบ่งมา เพิ่มขึ้นได้ ใช่ครับ แต่ตอนนี้คือไม่ได้ ใช่เพราะศักยภาพตอนนี้มันโตแค่นี้มันจะไป เมื่อวานนี้คุณทอมเครือโสพลนั่งอยู่ในรายการ ครับ นะฮะก็เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วเขาก็พูดแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาพูดมาประโยคนึงแล้วผมรู้สึกตกใจนิดนึงนะเขาบอกว่าจริง ๆประเทศไทยเศรษฐกิจไทยตอนเนี้ยมันใกล้จะเจ๊งกันหมดแล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า คือมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันแย่จริงๆ คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับวันนี้ธุรกิจผมคิดว่ามันมีบางส่วนที่ธุรกิจที่ดี บางส่วนแย่สิ่งที่เมืองไทยวันนี้มันขาดโอกาส คือตอนนี้นะครับเอางี้ที่ผมบอกมันไม่ได้เจ๊งกันหมดถ้าเจ๊งกันหมดมันคือเศรษฐกิจไทยติดลบ แต่วันนี้เศรษฐกิจไทยมันโต 2% ถามว่าดีไหมมันไม่ดีหรอก เพราะศักยภาพเมืองไทยมันควรโต 3% วันนี้โต 2% ก็แปลว่ามันโตต่ำกว่าที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถึงครับขนาดติดลบถ้าติดลบคนตกงานใน อันนั้ แย่ นพัง เพราะฉะนั้น 2% แต่ว่าถามว่าดีไหมมันไม่ได้ดีหรอก เพราะฉะนั้นนี่ไงมันถึงต้องทำหน้าที่ที่นโยบาย 10 plus 10 อย่างเนี่ยเราต้องการทำ2อย่างเองครับ 1. ผมต้องการให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันดีขึ้นรายได้ประเทศจะดีขึ้น ต้องการยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจให้คนไทยมีรายได้ที่มากขึ้น และผมทำที่2ก็คือว่าต้องการให้มันกระจายตัว กระจายตัวคือมันไม่กระจุก คุณทินรู้ไหมว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยเราออกแบบ เราไม่ให้ไอ้โมเดิร์นเทรดรายใหญ่เลยนะ ผมให้ทุกคนมาขอผมทำไมไม่ให้โมเดิร์นเทรดด้วยบอกไม่ได้ผมต้องการให้ชุมชนเท่านั้นและคนละครึ่ง plus เนี่ยรัฐลงไป 44,000 เอกชนลงอีก 44,000 88,000 ล้านคุณทินรู้ไหมกระจายไปทั่วประเทศ ผมไม่ให้โมเดิร์นเทรดเลยนะ ให้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแค่ 15% ที่เหลือกระจายหมดนะ เพราะฉะนั้นตลาดต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดคนที่ขายออนไลน์นะจันทบุรีอันดับ 1 อันดับ 2 หนองบัวลำพูเคยไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่เคย หนองบัวลำพูเป็นจังหวัดที่ยอดรายจ่ายเพิ่มขึ้นอันดับ2อะเนี่ยคือการกระจายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ผมเนี่ยคือทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น รายได้ประเทศดีขึ้น รายได้คนไทยดีขึ้น และทำให้กระจายตัวให้ทั่วถึงนะครับ ได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเคยพูดบนเวทีปราศัยบอกว่าจะทำให้คนไทยนั้นรวยจนไม่ไหวแล้วไม่มีที่เก็บเงินแล้ว ท่านเอกนิติจะเป็นคนนั้นที่จะทำให้เรารวยจนไม่มี
ที่เก็บเงินแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมไปออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับเทโนดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านเอกนิติต่อนะฮะรวมถึงประเด็นดิสนีย์แลนด์ด้วยอันนี้ผมอยากรู้เหลือเกินดิสนีย์แลนด์ที่ท่านพิพัฒน์ราชกิจประการเป็นคนพูดตรงนี้หรือเปล่าครับดิสนีย์แลนด์จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติได้หรือเปล่าแล้วมันจะเกิดขึ้นในไทยได้หรือเปล่าติดตามในช่วงของออนไลน์นะครับสำหรับทีวีตรงนี้นะครับขอบคุณท่านรองนายกมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงสวัสดีครับจนไม่มีที่เก็บเงินแล้วคุณผู้ชมฮะถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับดร.เอกนิติธันประภาสให้เกียรติกับรายการคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเราถามว่าถ้าให้เอกนิติมาคุมเศรษฐกิจคุณเชื่อมั่นหรือไม่อย่างไรนะเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นขอคิดดูก่อนนะครับก็โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญคลิปเมื่อสักครู่นี้นะฮะรวยแล้วโทษนะฮะท่านเอกนิติท่านนายกได้มาปรึกษาก่อนไหมฮะก่อนที่ท่านจะพูดประโยคนี้บนเวทีเพราะมันเรื่องใหญ่นะฮะเพราะประชาชนเนี่ยแม้แต่ทีมงานน้องๆก็ยังบอกเลยอยากจะเป็นอย่างที่ท่านนายกพูดอยากจะรวยจนไม่ไหวแล้วได้ปรึกษาก่อนแล้วก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ ก็คือผมเอางี้เลยกว่าผมเนี่ยในฐานะที่เป็นรองนายกเศรษฐกิจแล้วก็รัฐมนตรีคลังเนี่ยความตั้งใจผมอย่างหนึ่งคืออยากจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยคนมีรายได้มากขึ้นก็คือคนรวยขึ้นนั่นแหละแล้วก็ให้มันกระจายเข้าไปผมถึงทำนโยบาย 10 plus เนี่ยก็คือทั้งคนตัวเล็กตัวน้อยมนุษย์เงินเดือนแล้วก็
ทำในเรื่องของคนผู้สูงวัยทำให้ผู้สูงวัยก็มีรายได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ SME คนตัวเล็กตัวน้อย SME ที่หารายได้ลำบากเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขามีรายได้มากขึ้น แล้วก็ตัวในเรื่องชุมชน ผมไปต่างจังหวัดมานะคุณทินผมไม่เจอผมเศร้ามากเลยผมไปเจอคุณยายเลี้ยงหลานอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าแล้วพ่อแม่ไปไหนพ่อแม่มาหางานที่กรุงเทพผมบอกทำไมเมืองไทยต้องเป็นอย่างนั้นผมเลยทำโครงการชุมชน plus อยากให้รายได้ในจังหวัดมันโตมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันนะคือผมอยากทำให้ภาษาท่านนายกอาจจะใช้ภาษาหาเสียงท่านก็ต้องบอกให้คนไทยรวยขึ้นสำหรับภาษาผมเนี่ยคือผมอยากให้คนไทยเนี่ยมีรายได้มากขึ้นก็คือการทำให้มีรายได้มากขึ้นเนี่ยก็คือผมต้องทำไมนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่ในเรื่องเศรษฐกิจที่ผมเขียนเนี่ยผมถึงเน้นเรื่องทักษะเราถึงมีการศึกษาเท่าเทียมการศึกษาเท่าเทียม plus เพราะทำไมผมถึงต้องเอา AI เข้ามาใช้เพราะผมไปต่างประเทศผมไปดาวอสมาผมรู้ว่าเขาเตือนทุกประเทศว่าประเทศไหนคนไหนถ้าธุรกิจไหนไม่ได้ใช้ AI เนี่ยคุณอาจจะตกงานผมถึงเอาเรื่องนี้เข้ามาใส่ในเรื่อง AI plus เพื่ออยากให้คนไทยมีโอกาสช่องทางหารายได้มากขึ้นผมไปเจอนักลงทุนต่างประเทศนะคุณทินผมเจอทุกคนผมว่าผมดูแล BOI ในฐานะรองนายกเศรษฐกิจนี่คือผมทำจริงๆผมบอกคุณมาลงทุนเมืองไทยอย่างเดียวไม่ได้ผมต้องขอให้คุณเนี่ยมาช่วยสอนคนไทยเอาทักษะใหม่ๆเนี่ยคนไทยเข้ามาลงทุน Data Center เยอะเลยนะมาทำ Data Center AI ที่เราถามคำถามเนี่ยน้อง Chat GPT น้องอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ตอบมาอย่างนี้มันตอบมาจากข้อมูลทั้งหลายข้อมูลก็ตั้งอยู่ที่เมืองไทยผมบอกว่าต้องมาสอนให้คนไทยให้เราสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเข้าถึง AI ได้ถูกลงแล้วก็ทำให้สอนคนไทยให้มาวิเคราะห์พวกนี้ใช้ข้อมูลพวกนี้เขาจะได้เอาไปหารายได้ได้มากขึ้นเอาที่เห็นชัดๆเดี๋ยวผมไปเจอผู้บริหาร TikTok ผมพูดเลย TikTok ก็มาลงทุนทำ Data Center เมืองไทยผมบอก TikTokวันนี้ TikTok ช่วยให้คนไทยเนี่ยไปตามชุมชนต่างๆนะอันนี้เป็นนโยบายที่ผมขอเลยก็ขอให้ไปช่วยเด็กไทยเนี่ยเก่งมากนะเขาเรียกมีความคิดสร้างสรรค์มาก creativity สูงมาก แล้วขายผมบอกช่วยเอาของในชุมชนไทยเนี่ยที่ผลิตที่เมืองไทยเนี่ยขายออกไปต่างประเทศให้เดี๋ยวนี้นะบอกขายต่างประเทศคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดจีนไม่ได้ AI มันแปลหมดถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้คนไทยรวยขึ้นเนี่ยคือเป็นวิธีการที่ผมพยายามที่จะทำคือให้ทักษะเขาอ่ะผมไม่อยากให้ปลาผมต้องให้เบ็ดไปด้วยก็คือให้เขาตกปลาได้เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมว่าจะรวยขึ้นไงเนี่ยคือความตั้งใจจริงๆครับโอเคงั้นผมขอไปเพราะว่าเดี๋ยวคือท่านรองนายกมีภารกิจต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าสู่คำถามต่อไปเลยเรื่องของดิสนีย์แลนด์ผมว่าอันนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวกับนโยบายการสร้างดิสนีย์แลนด์ในประเทศไทยคุณผู้ชมหลังจากที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะแล้วท่านก็เป็นขุนพลทางภาคใต้นะของพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านก็เปิดเผยถึงแนวคิดการพัฒนาโครงการดิสนีย์แลนด์ไทยแลนด์นะโดยระบุเป็นเมกะโปรเจกต์ที่มีความเป็นไปได้จริงไม่ใช่การขายฝันนะฮะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับคำว่าดิสนีย์แลนด์นะครับคือผมคิดว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมประเทศไทยเราขาดอะไรคือครับเราขาดสวนสนุกที่เป็นมาตรฐานระดับโลกโอกาสมีแล้วทำไมไม่ทำในอดีตรัฐบาลที่แล้วบอก Entertainment Compact เฮ้ยมันต้องมีคาสิโนแต่คำว่า Entertainment Compact ที่ผมกำลังพูดถึงไม่มีคำว่าคาสิโนแต่เราจะมีความพร้อมของสวนสนุกความพร้อมของศูนย์การค้าเรามีความพร้อมของสนามฟุตบอลแบบมาตรฐาน 80,000 ที่นั่งใส่ไปในพื้นที่ EC โดยเฉพาะดีที่สุดคืออะไรครับจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินอุตภเปาแต่ก็ไม่จำเป็นต้องรัฐต้องเป็นผู้ลงทุนเราสามารถเชิญให้นักลงทุนในลักษณะของการลงทุนแบบ PPP ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้ยากซึ่งผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าเรามีการเชิญชวนผู้ลงทุนมีมากมายนี่คือเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนไทยเพิ่มขึ้นผมมั่นใจนะครับหากเลือกผมเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้ามาให้บริหารและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนครับพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำพิพัฒน์ยัดได้ ชลัดก็ยัดได้ครับ
อย่างนี้นะฮะ ท่านเอนิติด้วยความเคารพนะครับ จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงดิสนีย์แลนด์แล้วก็อยู่มาเป็นนะฮะหลายสิบปี แล้วก็เป็นขวัญใจนะเด็กๆ แม้แต่ผู้ใหญ่เองใช่ไหมเราก็จะมีความผูกพันกับดิสนีย์แลนด์เพราะฉะนั้นการที่จะมาพูดแบบนี้แล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นความหวังหรือเปล่าที่ประเทศไทยจะมีดิสนีย์แลนด์นะครับปรากฏว่ามีอินฟลูเอนเซอร์นักธุรกิจชื่อดังนะฮะก็คือคุณอูนชนิสราวงศ์ดีประสิทธิ์ก็มีการโพสต์คลิปบางช่วงบางตอนแสดงความคิดเห็นกันในสิ่งที่คุณพิพัฒน์พูดไปนะครับบอกว่าไม่อยากให้เกิดความหวังลมๆแรงๆเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านไปฟังบางช่วงบางตอนที่เธอพูดครับ พอออกมาพูดเรื่องดิสนีย์แลนด์ที่จะมาเปิดประเทศไทยที่เป็นข่าวทุกสำนักใหญ่ๆก็คือลงว่าไฟเขียวแน่นอนดิสนีย์มาไทยแน่นอนประเทศไทยคอนเฟิร์มแล้วรัฐบาลไทยคอนเฟิร์มดิสนีย์คอนเฟิร์มหรือยังเราก็อยากให้กลับไปอ่านข่าวใช่ไหมก็จะมีคอมเมนต์เขียนว่าแหมพอเป็นประเทศไทยอันนี้ก็ติอันนี้ก็ไม่ได้ดูถูกประเทศตัวเองทำไมล่ะไม่อยากให้มีดิสนีย์ประเทศไทยหรอนู่นนี่ใครไม่อยากให้มีดิสนีย์ประเทศตัวเองบ้างนี่ถ่อมาถึงอเมริกาถ่อไปฝรั่งเศสถ่อไปจีนถ่อไปญี่ปุ่นฮ่องกงทุกปีเนี่ยแพงแต่งตัวก็ยากหนาวก็หนาวใครจะไม่อยากให้มีในประเทศตัวเองอยากซื้อเมอร์ชเผลอๆเป็นไลเซนซี่ได้ขายของในปาร์คใครจะไม่อยากอยู่ข้างๆดัมช็อปไร้สาระทุกคนอยากให้มีที่ในประเทศไทยหมดที่เขาเอามาพูดกันเพราะว่าไม่อยากให้มีข่าวที่ไม่จริงถ้าไม่มีการคอนเฟิร์มเพราะว่ามันเขินเพราะประเทศเพื่อนบ้านมันเคยเกิดมาแล้วที่แบบว่าประกาศว่าจะมีแน่นอนพอไม่มีปุ๊บมันแหกหน้าคนอื่นเขาเนี่ยคุณผู้ชมคุณท่านเอกนิติฮะคุณอูนเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ด้วยนะครับเธอเลยออกมาพูดแบบนี้นะฮะว่ากลัวเขินก็ท่านไม่คอนเฟิร์มคุณพิพัฒน์ก็ตอบกลับนะแต่เป็น Facebook Post นะครับก็ท่านก็พูดประมาณนี้แหละครับบอกว่าตอนสื่อมาสัมภาษณ์ไม่เคยใช้คำว่าไฟเขียวนะครับมีแต่ใช้คำว่าทำได้จริงพร้อมหารือศึกษาสารฝันนะฮะและอื่นๆนะครับไม่มีทางที่จะใช้คำว่าไฟเขียวแน่นอนเอาละอันนี้ก็คือมุมมองที่ท่านโพสต์ออกมาเพื่อที่จะบอกว่าเขาไม่ได้ไฟเขียวนะท่านไม่ได้ไฟเขียวแต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สามารถทำได้ผมถามคุณเอกนิติเลยนะครับว่าถ้านี่ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่นะถ้าสมมติดิสนีย์แลนด์จะไปหรือ Universal Studio ที่จะมาสร้างในประเทศไหนก็แล้วแต่มันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนใช่ครับเมกะโปรเจกต์แบบนี้มันเกิดขึ้นในไทยได้ไหมฮะแล้วควรจะเกิดขึ้นในไทยไหมคือผมว่าหนึ่งเกิดขึ้นได้นะครับจริงๆทุกคนก็แข่งกันอยากจะได้อย่างที่คุณทินทราบ Universal Studio ก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์เล็กนิดเดียวทำไมเขาดึง Universal Studio มาได้ประเทศไทยเราใหญ่กว่าตั้งเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เท่าที่ผมทราบอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมทราบก็คือว่าทางสถานทูตไทยที่อเมริกาเนี่ยท่านทูตก็พยายามติดต่อคุยกันอยู่เท่าที่ผมทราบนะครับแต่ว่าไฟเขียวหรือยังอันนี้ผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดที่จะต้องตอบตกลงเข้ามาตรงนี้แต่ผมว่าต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีถามว่าทำไมไอเดียที่ดีคือประเทศไทยเนี่ยอย่างที่คุณอูนพูดนะครับเราคนไทยก็ต้องเอาคนไทยอย่างเดียวนะคนไทยเด็กก็อยากไปดิสนีย์แลนด์ต้องไปต่างประเทศแล้วเด็กไทยอีกตั้งเยอะที่ไม่มีโอกาสเที่ยวดิสนีย์แลนด์แต่สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากกว่านะคุณทินก็คือว่าถ้าเขาตอบตกลงมาหนึ่งประเทศไทยได้อะไรสิ่งที่เราต้องทำได้หนึ่งก็เหมือนที่ผมไปเจรจากับนักลงทุนต่างประเทศประเทศไทยผมคิดว่าเรามีน้องๆที่ความคิดสร้างสรรค์เยอะเราจะต้องทำยังไงให้มันเชื่อมต่อกับการท่องเที่ยวกับดิสนีย์แลนด์เขาอาจจะได้เป็นลิขสิทธิ์เขาดูแลในส่วนสนุกแต่ร้านค้าตั้งแต่สนามบินให้คนไทยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ที่เกี่ยวข้องกับดิสนีย์แลนด์ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแน่นอนครับดิสนีย์แลนด์ถามว่าเขามีอะไรเขามีแบรนด์เขาถึงเล่นตัวได้ไงอยากจะไปประเทศไหนแต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเราจะต้องเข้าไปพิชเข้าไปแข่งว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่ออฟเฟอร์เขามีอะไรที่ออฟเฟอร์ให้เรามันต้องเป็นพาร์ทเนอร์คุณพิพัฒน์ใช้คำว่า PPP Public Private Partnership ก็คือเราต้องเป็นพันธมิตรกันแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยที่คุณทินถามว่าจะเกิดประโยชน์กับเมืองไทยไหมผมว่าถ้ามาได้แล้วเราสามารถต่อยอดให้เป็นการท่องเที่ยวที่มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมีโรงแรมนั้นควรจะอยู่คนไทยก็ควรจะมีโอกาสในการสร้างโรงแรมได้โอกาสตรงนั้นการจ้างงานคนไทยต้องมีโอกาสได้งานที่ทำได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นผมว่าอันเนี้ยมันก็คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นและจริงๆมันก็ควรจะไปอยู่ในที่ที่ให้คนไทยได้มีโอกาสได้เข้าถึงได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถามว่าเป็นไอเดียที่ดีไหมเป็นไอเดียที่ดีมันสามารถ contribute ให้กับตัวเลขเศรษฐกิจขึ้นมาเป็น 3% ได้ไหมเป็นส่วนหนึ่ง
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยเรา ระบบนิเวศมัน ระบบนิเวศมันเยอะมันไม่ได้ตัวดิสนีย์แลนด์อย่างเดียว โอเค มันอะไรที่มันเกิดตามมาธุรกิจโรงแรม ร้านค้าตุ๊กตุนตุ๊กตาครีเอทีฟเอาเราเกิดมีโดนัลด์ดักมีมิกกี้เมาส์อาจจะมีเป็นเวอร์ชันไทยทำโดย เป็น IP อ่ะ intellectual property สามารถ ใช่ ที่จะขายได้ คนไทยก็ความคิดสร้างสรรค์สูงมาก ถูกครับ ผมว่าอันเนี้ยเราก็ต้องไปต่อรองอ่ะคุณเข้ามาลงทุนก็ต้องให้คนไทยได้โอกาสด้วย งั้นเท่าที่ท่านทราบมาคือโอเคท่านบอกว่าเท่าทราบมาว่าท่านทูตที่สหรัฐ ใช่ครับ ไหมฮะ ใช่ กำลัง ครับ พยายามจะพูดคุยมีแนวโน้มไหมฮะหรือว่ายังไม่สามารถตอบตรงนั้นได้ อันนี้ผมอันนี้ต้องตอบตรงๆว่าผมยังไม่ได้ติดตาม ต้องขออนุญาตไปติดตาม โอเค รื่องนี้ครับ ไม่เป็นไรอันนี้แล้วนอกเหนือจากดิสนีย์แลนด์ที่คิดว่ามันอาจสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วมีในมุมของท่านมีโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์แบบคล้ายๆแบบนี้ไหมฮะที่ จริงๆครับ จะดึงมาประเทศไทย ผมว่า ควรจะดึงมาประเทศไทย ผมว่าเมืองไทยอ่ะจริงๆเราเก่งในเรื่องความคิดสร้างสรรค์มาก ครับ ด้านบริการ ผมว่าอุตสาหกรรมที่เราไม่ค่อยได้ยังไม่ได้เติบโตมากนักและต่างชาติเขาสนใจมาก คืออุตสาหกรรมในเรื่องของ wellness ไอ้สุขภาพ วันนี้คนสนใจสุขภาพออกกำลังกาย กินดีอยู่ดี ผมว่าอันนี้จะช่วยได้เยอะจริงผมว่า wellness เรามีหมอที่ดีพยาบาลที่ดี การกินอยู่ที่ดี สิ่งที่ผมในหนึ่งในนโยบายที่ผมช่วยพรรคภูมิใจไทยเขียน เราเรียกว่าชุมชน plus ผมบอกว่าเฮ้ยมันควรไปอยู่ที่ชุมชนบอกผมยกตัวอย่างระนอง คุณทินทำไมคนไทยต้องไปญี่ปุ่น ไปเที่ยวฮาโกเน่เมืองน้ำแร่ระนองเราก็สวยทำไมต้องบินไปถึงญี่ปุ่นระนองแล้วเราทำให้เป็นเมืองที่เรายกระดับเป็นเมืองน้ำแร่ มีอุตสาหกรรมอาหาร ญี่ปุ่นเราไปกินซูชิ ที่นี่ก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งเอามาทำสกัดเป็นยาได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้คนในชุมชน ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามาทำงานในโรงแรมทำในดูแลผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยน้ำแร่ระนองอาจจะไม่แพ้น้ำแร่ที่ญี่ปุ่น ช่วยรักษาสุขภาพ มันจะทำให้เกิดเศรษฐกิจชุมชน อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็น และตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เป็นภาษาอังกฤษเรียก wellness destination คือเป็นศูนย์กลางทางการดูแลสุขภาพและเมืองไทยเก่งมากนะเรื่องนี้อาหารไทยสมุนไพรเราก็เยอะ เราสามารถเอาเม็ดมะม่วงมาสกัดเอาสามารถใบเหลียงทางภาคใต้ พวกนี้ผมว่าเป็นสมุนไพรทั้งสิ้น เราอยากทำยังไงให้เกิดชุมชน plus อันนี้ก็คือทำให้งานมันเกิดในชุมชน คนที่ผมพูดเมื่อกี้ไงว่าเด็กพ่อแม่ไม่ต้องมาหางานที่กรุงเทพจะได้ทำงานในชุมชน แล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้น ครับ ครับ รายได้ที่ดีขึ้นแน่นอนนะฮะแต่เอาปัจจุบันก่อน ครับ ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการอยู่นะฮะก็คงมีความรู้สึกเดียวกันก็คือว่าได้เงินมาไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาไปจ่ายหนี้หมด ใช่ มีแต่หนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบหนี้บ้านหนี้นู่นหนี้รถหนี้นู่นนี่นั่นท่านมีคำแนะนำอย่างไรกับสิ่งที่มันเป็นหนี้แล้วจะแก้ไขปัญหานะภาครัฐน่ะจะช่วยเข้ามาซัพพอร์ตยังไงเพื่อให้ชาวบ้านประชาชนคนธรรมดาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้นี่คือคำถามนะฮะแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตมอบของที่ดีของดีๆให้กับท่านเอกนิติก่อนนะครับและผมขอออกตัวก่อนว่ามูลค่าทั้งหมดรวมกันไม่ถึง 3,000 บาทนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ครับขออนุญาตท่านนะครับ ขอบคุณมากเลย อันนี้ ครับ คือไมบาซินครับคุณผู้ชมขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินเสร็จแล้วอมเสร็จแล้วดมต่อครับท่านครับอันนี้คือจากโอยันโอสถนะครับขออนุญาตท่านนะฮะนี่ของดีฮะนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองของโอยันโอสถนะครับแต่วันนี้ผมขอแนะนำครับอีกผลิตภัณฑ์ที่ดีมากของโอยันโอสถก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากโอยันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้โอยันโอสถขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนี่นะฮะ เขาคุย ต้องทานเลยครับ ฮะ เพราะว่าออกรายการคุณทินเนี่ยทั้งเจ็บคอ เครียดเลย เครียดเลยจะเป็นลมเลย เดี๋ยว ไม่ ได้ เป็นไร ใช้เลย เดี๋ยวมีเครื่องช่วยทำอาหารให้ด้วยนะฮะอันนี้คือจาก Seagull Electric นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอแนะนำครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรนะฮะ
ปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมาก ๆ นะครับ Seagull Electric นะครับและนี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายฮะ Mini Food Chopper นะฮะเป็นแบบไร้สาย wireless นะฮะมอบให้ท่านด้วยนะครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับอ่ะต่อฮะเมื่อกี้นี้อมไปแล้วใช่ไหมฮะดมใช่ไหมฮะทำภาพไปแล้วใช่ไหมครับหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าท้องแน่นท้องอืดท้องเฟ้อของดีครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลนะฮะหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากครับท่านครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมีอะไรอีกแน่นอนฮะคุณผู้ชมใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะครับคุณผู้ชมแอปบ้านๆ by Jam ครับเป็นแอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลนะครับได้ทันทีเลยและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้เลยตอนนี้นะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับแอปบ้านๆนะครับอันนี้คือเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับของดีนะฮะแอปบ้านๆต่อกันที่นิดเดียวฮะท่านฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะฮะทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวนะครับในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับมากถึง165 กรัมเลยนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับพอท่านยาท่านขาวเสร็จแล้วท่านเลือกซื้อคอนโดเสร็จปุ๊บท่านกินกาแฟจะได้ตื่นทำงานต่อนะครับและพอกินกาแฟเสร็จปุ๊บนะครับและนิดเดียวนะฮะสุดท้ายสุดฮะฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะฮะเนื้อนุ่มละมุนฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีนะครับพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดครับเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังจากฟาร์มเฮาส์ครับนี่ฮะครบสูตรนะฮะท่านครับนี่คือจบเลยนะคือแบบเรียบร้อยจบเลยคือท่านใช้ชีวิตได้เลยฮะจากกองที่เราให้มาทั้งหมดนี้เคลียร์คลีนโอเคครับอ่ะสุดท้ายสุดจะแก้ปัญหาเรื่องของหนี้ยังไงให้กับประชาชนครับสั้นๆเลยครับเชิญครับครับจริงๆเนี่ยผมเมืองไทยมีปัญหานี้จริงผมก็เห็นใจคนไทยเป็นหนี้เยอะนะครับนอนไม่หลับหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตไม่รู้จะผ่อนยังไงเราถึงทำโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้คือผมไม่อยากแค่แก้หนี้โดยการพักหนี้ลดต้นแค่นี้ผมว่าเราต้องช่วยเขาทั้งเป็นระบบเลยคือนี่คือที่โครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้คุณทิมสิ่งที่ทำคืออะไรผมได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้คนหนึ่งเริ่มทำกับระบบธนาคารพาณิชย์ผมไม่ได้ทำคนเดียวนะผมทำกับแบงก์ชาติผมทำกับสมาคมธนาคารไทยร่วมกับกระทรวงการคลังเราวันนี้เราเอาเงินที่แบงก์ต้องไปส่งที่แบงก์ชาติเนี่ยเราดึงเงินที่เหลือมาส่วนหนึ่งมาซื้อหนี้คุณทินอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างคุณทินเป็นหนี้ที่ผ่อนไม่ไหวแล้วเป็นหนี้เสียไม่เกิน100,000ผมเอาเงินนี้ซื้อหนี้คุณทินออกมาจากแบงค์สีเขียวแบงค์สีม่วงแบงค์สีส้มออกมาแล้วเอามาใส่ที่ AMC ผมเคยทำแก้ปัญหาวิกฤตปี 40 มาก่อนอันนี้เขาเรียกว่าดึงออกมาที่แบดแบงค์จริงๆคือบริษัทบริหารสินทรัพย์เพราะคุณทินเนี่ยที่ผ่านมารับโทรศัพท์แบงค์นี้ก็โทรมาแบงค์นี้ก็โทรมาจะจ่ายใครก่อนใครทวงเก่งก็จ่ายคนนั้นก่อนแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆวันนี้เอาทั้งหมดมารวมกันที่นี่มาที่บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทคนนี้ก็จะมาคุยกับคุณทินวันนี้คุณทินเป็นหนี้อยู่100,000คุณทินมาดูว่าเอามากลางซิคุณทินมีหนี้เท่าไหร่มีหนี้กับแบงค์ไหนบ้างแล้วก็ผมขออย่างเดียวขอให้เขาเนี่ยสอนคุณทินด้วยนะวินัยการเงินว่าคุณทินเนี่ยใช้มือถือทั้ง 2-3 เครื่องใช้ไปทำไม 2-3 เครื่องเอาเหลือเครื่องเดียวไหมลดรายจ่ายให้สอนเรื่องความรู้ทางการเงินแล้วมาคุณทินไหวเท่าไหร่มาดูฐานะคุณทินมีหนี้130,000ไหวไหมปิดจบเลยก็ดูฐานะคุณทินแล้วก็ปิดจบคราวนี้คุณทินปิดจบไม่พอนะสมมุติ 30,000 ปิดจบเสร็จ
คุณทินบอกเอาแล้วผมกลับไปผมจะไปมีชีวิตยังไง ผมโดนใบแดงที่บูโรอยู่ผมก็อันนี้ก็ไปคุยกับต้องเครดิตบูโรเขาต้องขอบคุณเขาก็ตกลงกันว่าใครเข้าโครงการนี้เนี่ยคุณจะไม่ติดใบแดงก็เพราะฉะนั้นคุณทินจะบอกว่าไปกู้ใหม่ได้นะแต่ว่าคุณทินก็ต้องมีวินัยกู้แบบไปกู้เพื่อประกอบอาชีพ แต่อย่างน้อยไม่ได้ติดเครดิตบูโรขนาดว่าไม่สามารถเดินต่อในชีวิตได้โครงการนี้มันเป็นโครงการถึงผมเรียกว่าโครงการที่ช่วยชุบชีวิตคนนะคนที่เขาพลาดโอกาสไปแล้วอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็คือปิดจบแล้วก็มันถึงชื่อโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้แต่สมมุติคุณทินบอกเฮ้ยผมไม่มีปัญญาเลย 30,000 ผมก็ไม่มีจ่ายก็จะยืดหนี้ให้3 ปีไม่จ่ายต้นไม่จ่ายดอกเพราะฉะนั้นเนี่ย3 ปีแล้วลดสมมติคนทินเนี่ยมีเงินเดือน 20,000คุณทินโดนค่าจ่ายหนี้เนี่ยเข้าไป10,000 นึงแล้วเหลือดูแลทั้งภรรยาทั้งลูกอีก10,000 เดียวไม่ไหวหรอกเราก็จะลดหนี้แล้วก็ยืดหนี้ออกไปคุณทินจะได้แบบอาจจะเหลือสัก 5,000 ก็เหลือเงินใช้ 15,000 ดูแลภรรยาดูแลลูกเนี่ยครับคือช่วยชีวิตแล้วถ้าคุณทินจ่ายตรงเราก็จะช่วยลดดอกช่วยอะไรตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือสิ่งที่ปิดหนี้ไวไปต่อได้อันนี้ครับคือความตั้งใจจริงและสำหรับคนดีด้วยนะไม่งั้นบอกผมไม่เป็นหนี้ผมไม่เห็นได้ช่วยอะไรเลยเราถึงมีอีกโครงการหนึ่งคือโครงการคนจ่ายตรงมีวินัยลดดอกให้เพราะฉะนั้นคนดีก็บอกงั้นผมเป็นหนี้ดีกว่าถูกเพราะคนเป็นหนี้ที่ไม่ยอมจ่ายกับการได้รับการช่วยเหลือมากกว่าการนี้ต้องมีระบบที่ดูแลว่าคุณก็ต้องเป็นคนดีจริงนะจ่ายตรงนะมีวินัยก็ลดดอกให้เนี่ยครับก็เป็นโครงการอันนี้ได้ทันทีแล้วป่ะฮะใช่ครับทำแล้วด้วยครับ3 เดือนเนี่ยเริ่มโครงการแล้วเปิดตัวเมื่อ1 มกราที่ผ่านมามีโครงการแรกของเราเนี่ยมีตั้งเป้าไว้1 ล้านราย1 ล้านรายเนี่ยวันนี้มาลงทะเบียนแล้วประมาณแสนกว่านะที่บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทใครเป็นหนี้ตอนนี้ไปติดต่อได้เลยนะครับหนี้ NPL ที่ต่ำกว่าแสนเนี่ยประมาณ1 ล้านคนครับได้ครับพอดีท่านเอกนิติต้องรีบไปภารกิจต่อนะครับวันนี้รบกวนเวลาท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับดร.เอกนิติธันประภาสนะครับก่อนที่ท่านจากกันไปอันนี้คือเป็นประจำรายการนะฮะเราจะให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามานะครับมีผลโหวตเข้ามาไหมเอาโหวตเข้ามาคุณผู้ชมครับถ้าให้เอกนิติมาคุมเศรษฐกิจคุณเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นอยู่ที่30ครับไม่เชื่อมั่นอยู่ที่ 53%ขอคิดดูก่อนที่ 17% นะครับอันนี้คือเป็นความคิดเห็นไม่ได้มีผลอย่างผมพูดเสมอไม่มีผลทางด้านกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะเป็นแค่ความคิดเห็นของคนที่ชมรายการณช่วงเวลานี้ประมาณ 4,000 เกือบ 5,000 คนได้ครับก็ขอบคุณนะครับก็ผมก็ตั้งใจครับคือตั้งใจทำให้ประเทศมันดีขึ้นเศรษฐกิจไทยมันดีขึ้นคุณผู้ชมใครคิดยังไงกับสิ่งที่ท่านพูดเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นอย่างไรมันอยู่ที่ท่านครับส่วนตัวผมเองผมไม่บอกว่าผมเชื่อหรือไม่เชื่อเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่กลางวันนี้ขอบคุณท่านเอกนิติมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android อยากมีบ้าน